สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาเกี่ยวกับการสแต็กสายอากาศยากินี่แหละครับเอาล่ะครับมาเข้าเรื่องกันเลยคำถามที่คลาสสิกสุดๆในวงการ VHF เลยก็คือเวลาที่เราสแต็กสายอากาศยากี้นะครับไอ้เจ้าสายนำสัญญาณ2เส้นที่ต่อเข้า power divider เนี่ยมันจำเป็นต้องมีความยาวที่สัมพันธ์กับค่าแลมด้าหรือความยาวคลื่นหรือเปล่าคำตอบแบบฟันธงเลยนะครับซึ่งอาจจะสวนกระแสกับที่หลายๆท่านเคยเรียนรู้กันมาเลยก็คือไม่จำเป็นครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับคือมันมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นเยอะมากเลยซึ่งถ้าเราพลาดจุดนี้ไปนะผลที่ได้เนี่ยอาจจะแย่กว่าการใช้สายอากาศแค่แผงเดียวซะอีกครับแล้วทำไมถึงเชื่อกันแบบนั้นล่ะคือความสับสนทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาเทคนิคของสมัยก่อนมาปนกับอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันนี่เองครับนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลยสมัยก่อนเนี่ยเราใช้สิ่งที่เรียกว่า phasing harness ซึ่งมันใช้ความยาวของสายเองเลยอย่างเช่น 1/4 lambda มาช่วยในการแปลง impedance ด้วยเพราะฉะนั้นความยาวสายในสมัยนั้นคือเรื่องที่โคตรสำคัญเลยครับแต่พอมาสมัยนี้เรามี power divider ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จัดการเรื่อง impedance ให้เราแบบเบ็ดเสร็จแล้วหน้าที่ของสายนำสัญญาณมันก็เลยเปลี่ยนไปครับทีนี้พอความยาวที่ต้องเป๊ะๆตามค่า lambda ไม่สำคัญแล้วอะไรล่ะที่สำคัญที่สุดจริงๆคำตอบก็คือเรื่องของเฟสของสัญญาณครับดังนั้นกฎเหล็กจริงๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือสายนำสัญญาณทั้ง2เส้นเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความยาวทางไฟฟ้าหรือ electrical length เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อให้สัญญาณมันเดินทางไปถึงสายอากาศทั้ง2แผงเนี่ยพร้อมกันพอดีคำว่าเฟสเนี่ยถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะมันก็คือจังหวะครับลองนึกภาพตามนะครับเหมือนมีคน2คนกำลังช่วยกันผลักชิงช้าอยู่ถ้าทั้ง2คนออกแรงผลักในจังหวะที่ถูกต้องพร้อมๆกันชิงช้ามันก็จะแกว่งสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับคือ in phase ซึ่งภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากๆเลยครับถ้าสายยาวเท่ากันสัญญาณก็จะไปถึงพร้อมกันเป๊ะๆหรือ in phase มันก็จะเกิดการเสริมพลังกันแต่ถ้าสายยาวไม่เท่ากันปุ๊บสัญญาณจะไปถึงคนละเวลากลายเป็น out of phaseแล้วมันจะเริ่มหักล้างกันเองเลยครับทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมตกลงไปเยอะเลยต่อไปเรามาดูกันครับว่าไอ้ผลเสียที่ว่าเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นจริงมันเป็นยังไงแล้วจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับพอสัญญาณมันเอาเฟสนะครับสิ่งที่จะตามมาเลยก็คือ 1. ค่า SWR จะสูงปรี๊ดเลย 2. เกณฑ์หรืออัตราขยายที่เราควรจะได้เพิ่มขึ้นเนี่ยกับลดลงซะงั้นและ 3. รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นหรือแพทเทิร์นมันจะบิดเบี้ยวไปหมดเลยครับควบคุมทิศทางไม่ได้เลยตัวเลขนี้สำคัญมากครับคือเหตุผลหลักที่เรายอมลงทุนลงแรงสแต็กสายอากาศเนี่ยก็เพื่อหวังเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ3เดซิเบลใช่ไหมครับแต่ความผิดพลาดเรื่องความยาวสายที่มันไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะทำให้เกณฑ์ที่เราคาดหวังไว้ทั้งหมดหายวับไปกับตาได้เลยครับเอาละครับฟังดูน่ากลัวแต่ไม่ต้องกังวลไปมาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับนี่คือเช็คลิสต์ง่ายๆเลยที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าสายทั้ง2เส้นของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดครับทำตาม3ขั้นตอนง่ายๆนี้เลยครับ 1. ใช้สายเหย้าเดียวกันรุ่นเดียวกันเป๊ะๆ 2. อันนี้สำคัญมากนะควรจะมาจากม้วนเดียวกันด้วยครับเพราะสายที่ผลิตคนละล็อตกันเนี่ยค่าทางไฟฟ้ามันอาจจะเพี้ยนกันนิดหน่อยได้และสุดท้ายก็แค่ใช้ตลับเมตรวัดความยาวทางกายภาพให้มันเท่ากันเป๊ะๆแค่นั้นก็พอแล้วครับเราสามารถสรุปเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ได้ด้วยประโยคสั้นๆแต่ทรงพลังประโยคนี้เลยครับความยาวไม่สำคัญเท่ากับความเท่ากันนี่แหละครับคือคีย์เวิร์ดของเรื่องนี้เลยก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับโลกของนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันกว้างใหญ่แล้วก็มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรในใจหรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากรู้เป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการใช้อุปกรณ์หรือว่าเกร็ดความรู้ต่างๆคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับเรายินดีมากๆที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลที่ถูกต้องเจาะลึกแล้วเอามาแบ่งปันกันอีกในครั้งต่อไปครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73